ณ60 เซนติเมตรตอนนี้นะครับน้ำได้ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับเหลือท่วมประมาณสัก30 เซนติเมตรได้นะครับแต่ในชุมชนที่เข้าลึกไปอีกนะครับก็จะมีน้ำท่วมสูงอยู่นะครับขณะที่ย่านไนท์บาซ่านะครับแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่เมื่อตอนที่ทีมข่าวมาปักหลักรายงานนะครับตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาน้ำท่วมสูงประมาณสัก50 เซนติเมตรนะครับแต่ตอนนี้น้ำลดลงไปมากนะครับจนเหลือเพียงบนพื้นผิวถนนเท่านั้นทำให้รถยนต์และจักรยานยนต์นะครับเริ่มขับเข้ามาดูบรรยากาศที่เงียบเหงาของไนท์บาซ่าเพราะช่วงปกตินะครับย่านนี้จะคึกคักและเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวครับและจากการที่น้ำลดลงอย่างรวดเร็วนะครับทำให้เจ้าของร้านเสื้อผ้าต้องรีบทำความสะอาดร้านนะครับเพื่อไม่ให้มีคราบทรายหรือโคลนนะครับโดยเจ้าของร้านบอกว่าน้ำท่วมปีนี้หนักกว่าปี54นะครับแต่ยังโชคดีที่มีการเตรียมพร้อมเอาไว้ก่อนจึงทำให้ได้รับความเสียหายไม่มากที่พังมีเพียงประตูบานเลื่อนที่ถูกน้ำพัดเข้ามานะครับจนพังเสียหาย